นานมาแล้วยังมีอาณาจักรหนึ่งที่มีแสนยานุภาพมากพระราชาผู้ครองอาณาจักรแห่งนี้สามารถขยายดินแดนออกไปได้กว้างไกลมีหลายเมืองยอมสวามิภักดิ์เป็นเมืองขึ้นพระราชามีพระโอรสพระองค์หนึ่งที่มีความสามารถไม่แพ้ผู้เป็นพระบิดาเพราะพระองค์ได้ทรงฝึกสอนทั้งเรื่องการรบและการบ้านการเมืองให้กับเจ้าชายเป็นอย่างดีเพื่อปูทางที่วันหนึ่งจะให้เจ้าชายขึ้นมาครองราชย์แทนเจ้าชายได้เคยไปพบกับเจ้าหญิงในอาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งเคยเจอกันตั้งแต่เป็นเด็กทั้งสองต่างรู้สึกต้องชะตากันเจ้าชายได้ถอดพระธรรมรงค์หรือแหวนให้กับเจ้าหญิงเพื่อเป็นของแทนใจส่วนเจ้าหญิงก็ได้ร้อยมาลัยดอกมะลิให้กับเจ้าชายเพื่อเป็นของขวัญเมื่อเจริญวัยขึ้นทั้งสองพระองค์จนถึงวัยที่จะครองเรือนได้แม้จะไม่ได้เจอหน้ากันอีกในช่วงนี้แต่ด้วยใจที่ผูกสมัครรักใคร่ต่อกันเจ้าชายก็ได้ส่งของขวัญมาให้เพื่อเป็นการขอเจ้าหญิงแต่งงานและได้เชิญเสด็จให้ไปทำพิธีอภิเษกที่อาณาจักรของพระองค์เพราะเมืองของเจ้าหญิงนั้นเป็นเมืองขึ้นซึ่งถือว่ามีฐานะด้อยกว่าพระบิดาของเจ้าหญิงจึงได้แต่งขบวนเจ้าสาวให้กับพระธิดาของพระองค์ประกอบไปด้วยกองทหารจำนวนหนึ่งนางกำนันคนสนิทของเจ้าหญิงซึ่งเป็นลูกสาวของแม่นมเจ้าหญิงและแก้วแหวนเงินทองเพื่อให้สมพระเกียรติของเจ้าหญิงแต่ระหว่างการเดินทางขบวนเสด็จของเจ้าหญิงกลับถูกโจรปล้นฆ่าทหารและผู้ติดตามจนหมดสิ้นเจ้าหญิงหนีมากับนางกำนันคู่ใจหนึ่งคนทั้งสองพากันวิ่งหนีล้มลุกคลุกคลานไปไกลจากที่เหล่าทหารกับโจรรบกันแล้วไปหลบอยู่ที่หลังก้อนหินใหญ่ในป่าแต่ในขณะนั้นเองกองทหารของเมืองเจ้าชายก็ออกมารับเสด็จพอดีจึงได้จัดการกับกองโจรจนหมดสิ้นแล้วตามหาเจ้าหญิงนางกำนันได้ยินเสียงทหารตะโกนเรียกชื่อเจ้าหญิงดังแว่วมาก็ทำทีเป็นว่าจะไปสืบข่าวเองแต่พอเจ้าหญิงเผลอนางก็เอาไม้ฟาดหัวเจ้าหญิงจนสลบแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าของตนเองกับเจ้าหญิงและดึงเอาแหวนที่เจ้าหญิงร้อยไว้กับสร้อยคล้องคลอมาคล้องไว้ที่คอของตนเองเพราะรู้สึกอิจฉาในวาสนาของเจ้าหญิงมานานแล้วทั้งที่นางก็มีหน้าตาสะสวยแต่วาสนาของนางกลับสู้เจ้าหญิงไม่ได้เลยเมื่อปลอมตัวเป็นเจ้าหญิงเรียบร้อยแล้วนางก็รีบไปพบกับกองทหารและบอกว่าคนติดตามขบวนเสด็จของนางตายจนหมดสิ้นไม่มีใครเหลือเลยสักคนเหล่าทหารที่ไม่เคยเห็นเจ้าหญิงตัวจริงจึงคิดว่านางกำนันนั้นคือเจ้าหญิงก็เลยเสด็จเชิญอย่างสมพระเกียรติฝ่ายเจ้าหญิงตัวจริงนอนสลบอยู่ในป่าเป็นเวลานานก็ฟื้นขึ้นมาท่ามกลางความมืดมิดนางหลบอยู่หลังก้อนหินเช่นนั้นเพื่อความปลอดภัยรอให้ถึงเช้าถึงได้หาทางลงไปเสาะหาลำธารแล้วเดินตามลำธารนั้นไปเรื่อยๆด้วยเชื่อว่าจะมีชุมชนบ้านเรือนอยู่ไม่ไกลจากลำธารนางเดินทางด้วยความยากลำบากเพราะไม่เคยเดินเท้าเปล่าเท้าของนางจึงเต็มไปด้วยบาดแผลที่หัวก็ยังมีแผลจากการโดนไม้ตีด้วยเมื่อเจ้าหญิงเดินมาเรื่อยๆจนเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ริมลำธารเจ้าหญิงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของบ้านหลังนั้นแต่ไม่ได้บอกว่าตนเองเป็นเจ้าหญิงจากเมืองไกลแล้วก็สอบถามว่าจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปยังวังของเจ้าชายนั้นไกลหรือไม่ชาวบ้านผัวเมียคู่นั้นที่ช่วยนางเอาไว้ก็บอกว่าอยู่ไม่ไกลนักแต่อยากให้นางพักรักษาตัวให้หายดีเสียก่อนเจ้าหญิงจึงอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นนั่นเองโดยพยายามช่วยเหลืองานทุกอย่างเท่าที่ตนจะทำได้วันหนึ่งนางเห็นว่าดอกไม้ริมลำธารนั้นกำลังออกดอกบานสะพรั่งนางจึงร้อยมาลัยแล้วเอามาให้ลุงกับป้าเจ้าของบ้านดูทั้งสองเอ่ยปากชมว่านางมีความสามารถมากฝีมืออย่างนี้เข้าไปอยู่ในวังได้อย่างสบายทั้งสองมีญาติที่ทำงานอยู่ในวังในแผนกดอกไม้พอดีพอเจ้าหญิงได้ฟังก็ดีใจมากที่พอจะหาทางติดต่อกับเจ้าชายได้แล้วฝ่ายเจ้าชายเมื่อได้พบกับเจ้าหญิงตัวปลอม
แม้ว่านางจะได้ยื่นแหวนแทนใจที่เจ้าชายเคยให้ไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งวัยเยาว์เจ้าชายก็ยังรู้สึกแปลกๆเพราะไม่รู้สึกคุ้นเคยกับนางเลยสักนิดและได้เอ่ยปากกับพระบิดาว่าขอให้เลื่อนงานอภิเษกออกไปอีกสักหน่อยเจ้าหญิงตัวปลอมนั้นรู้สึกโกรธมากที่เจ้าชายไม่ยอมจัดงานอภิเษกเสียทีนางจึงไปเข้าเฝ้าทูลถามกษัตริย์แล้วเอ่ยอย่างน้อยอกน้อยใจว่านางเป็นเพียงเจ้าหญิงจากเมืองเล็กๆเจ้าชายคงนึกรังเกียจนางแล้วจึงไม่ยอมจัดงานอภิเษกทั้งที่ได้แต่งขบวนขันหมากไปสู่ขอแล้วหากเป็นอย่างนี้ผู้คนจะเอาไปติฉินนินทาได้ว่าเจ้าชายเมืองนี้พูดไม่เป็นคำพูดพระราชาได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากพระองค์ไม่อยากให้ใครมาลบหลู่พระเกียรติจึงมีรับสั่งให้จัดงานอภิเษกขึ้นทันทีแล้วให้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดข่าวเจ้าชายกำลังจะเข้าพิธีอภิเษกดังไปทั่วเมืองชาวเมืองต่างพากันพูดถึงงานนี้ด้วยความยินดีและเล่าลือกันว่าเจ้าสาวคือเจ้าหญิงจากเมืองไกลที่มีพระสิริโฉมงดงามเป็นที่สุดเจ้าหญิงตัวจริงได้ฟังข่าวนี้ก็รู้สึกเสียใจมากแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นางต้องการเข้าเมืองเพื่อไปพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเจ้าหญิงที่อยู่ในวังนั้นคือตัวปลอมนางต่างหากคือเจ้าหญิงตัวจริงลุงกับป้าจ๊ะท่านทั้งสองบอกว่าข้ามีฝีมือในเรื่องของการร้อยมาลัยได้สวยกว่าใครๆในเมืองนี้ถ้าข้าอยากจะเข้าไปช่วยฝ่ายตระเตรียมดอกไม้และมาลัยในงานพิธีจะได้หรือไม่จ๊ะเจ้าหญิงเอ่ยถามทำไมจะไม่ได้ล่ะดูสิเจ้ามีฝีมือมากขนาดนี้สามารถเข้าไปทำงานได้สบายๆเดี๋ยวข้าจะพาไปฝากตัวกับญาติของข้าเองเตรียมตัวไว้ให้พร้อมล่ะพรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าเข้าไปในวังเจ้าหญิงได้ฟังก็ดีใจมากพอวันรุ่งขึ้นทั้งสามก็เดินทางไปที่วังแล้วแจ้งกับทหารยามที่เฝ้าหน้าประตูวังว่ามาพบญาติที่เป็นนางกำนันทำงานอยู่ในแผนกดอกไม้เตรียมงานอภิเษกทหารจึงไปตามตัวนางกำนันคนนั้นมาเมื่อนางกำนันคนนั้นได้ฟังญาติเล่าเรื่องฝีมือของเจ้าหญิงเกี่ยวกับงานดอกไม้นางกำนันก็พอใจมากจึงรับตัวเจ้าหญิงเข้าวังไปเพราะต้องการคนมาช่วยทำงานดอกไม้อยู่พอดีเมื่อเจ้าหญิงเข้ามาอยู่ในวังแล้วก็ช่วยทำงานอย่างขยันขันแข็งและเฝ้าภาวนาให้มีโอกาสได้เจอกับเจ้าชายนางได้ร้อยมาลัยมะลิพวงหนึ่งเอาไว้เป็นมาลัยแบบเดียวกับที่เคยร้อยถวายเจ้าชายตั้งแต่เมื่อครั้งเยาว์วัยก่อนจะฝากหัวหน้านางกำนันเพื่อนำไปมอบให้กับเจ้าชายฝ่ายเจ้าชายเมื่อได้รับพวงมาลัยก็ตกใจมากรีบถามทหารองครักษ์ทันทีว่าได้มาลัยนี้มาจากไหนทหารบอกว่าหัวหน้านางกำนันแผนกดอกไม้มอบให้มาเจ้าชายจึงรีบเสด็จไปที่แผนกดอกไม้ทันทีแล้วถามหาผู้ที่ร้อยมาลัยไปถวายพระองค์เจ้าหญิงค่อยๆคลานเข่าเข้ามาหาเจ้าชายแล้วบอกว่านางคือผู้ที่ร้อยมาลัยพวงนั้นทันทีที่ได้เห็นหน้าหญิงสาวเจ้าชายก็รู้ทันทีว่านี่คือเจ้าหญิงที่พระองค์มั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งวัยเยาว์พระองค์รีบประคองตัวให้นางขึ้นมานั่งเสมอกันแล้วเอ่ยถามว่าเหตุใดนางถึงได้กลายมาเป็นนางกำนันทำงานหนักอยู่ที่นี่หม่อมฉันถูกนางกำนันที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กทรยศนางแอบทำร้ายหม่อมฉันแล้วเอาเสื้อผ้ากับเครื่องประดับรวมถึงแหวนที่พระองค์มอบให้ไปด้วยแต่หม่อมฉันไม่ตายจึงได้มาขอความช่วยเหลือชาวบ้านและหาทางเข้ามาในวังจนได้พบพระองค์เพคะเจ้าหญิงเล่าให้เจ้าชายฟังพอเจ้าชายได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกโกรธเจ้าหญิงตัวปลอมมากและรู้แล้วว่าเหตุใดนางถึงได้เร่งให้มีพิธีอภิเษกโดยเร็วนี่คือเจ้าหญิงตัวจริงที่ข้าจะอภิเษกด้วยหากไม่ใช่นางข้าก็ไม่ขออภิเษกกับผู้ใดสิ้นคำประกาศของเจ้าชายก็เกิดเสียงอื้ออึงไปทั่วบริเวณแล้วเจ้าชายก็พาเจ้าหญิงไปพำนักที่ตำหนักทันทีข่าวนี้ดังมาถึงหูเจ้าหญิงตัวปลอมนางจึงรีบไปเข้าเฝ้ากษัตริย์แล้วทูลฟ้องทันที
ว่าเจ้าชายได้ยกย่องนางกำนันแผนกดอกไม้ขึ้นมาเป็นเจ้าหญิงและประกาศจะอภิเษกด้วยทำให้นางเสียหน้ามากขอให้พระราชาได้โปรดตัดสินเรื่องนี้และให้ความเป็นธรรมกับนางด้วยพระราชาจึงมีรับสั่งให้เจ้าชายพานางกำนันคนดังกล่าวมาเข้าเฝ้าโดยเร็วที่สุดทหารรีบไปแจ้งข่าวให้เจ้าชายทราบเจ้าชายจึงสั่งให้นางกำนันมาช่วยเจ้าหญิงแต่งตัวให้สมพระเกียรติแล้วพาเจ้าหญิงมาเข้าเฝ้าพระราชาเจ้าหญิงตัวปลอมเมื่อเห็นว่าเจ้าหญิงตัวจริงเสด็จตามหลังเจ้าชายมานางก็รู้สึกตกใจกลัวเพราะไม่คิดว่าเจ้าหญิงจะยังมีชีวิตรอดทั้งที่นางได้ใช้ไม้ฟาดศีรษะจนแตกเลือดอาบและนอนแน่นิ่งไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นนางก็พยายามกลบเกลื่อนความตกใจกลัวนั้นเอาไว้แล้ววางท่าดุจเจ้าหญิงตัวจริงเจ้าทำเรื่องให้เราเสื่อมเสียกันทั้งวงตระกูลเหตุใดจึงไปอุปโลกเอานางกำนันคนนี้ขึ้นมาเป็นเจ้าหญิงแล้วเที่ยวเป่าประกาศว่าจะแต่งงานกับนางพระราชาตรัสกับเจ้าชายด้วยความโกรธหม่อมฉันไม่ได้อุปโลกให้นางเป็นเจ้าหญิงพะยะค่ะแต่นางคือเจ้าหญิงตัวจริงส่วนเจ้าหญิงคนนั้นคือตัวปลอมนางคือนางกำนันคนสนิทของเจ้าหญิงตัวจริงพะยะค่ะเจ้าชายเถียงพระบิดาฝ่ายเจ้าหญิงตัวปลอมพอได้ฟังดังนั้นก็รีบปฏิเสธทันทีว่านางไม่ได้ปลอมตัวมานางคือเจ้าหญิงตัวจริงไม่อย่างนั้นนางจะมีแหวนของเจ้าชายติดตัวได้อย่างไรเจ้าหญิงปลอมพูดพร้อมกับชูแหวนให้พระราชาดูเจ้าจะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าใครเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมพระราชาเอ่ยถามเจ้าชายหม่อมฉันมีวิธีพะยะค่ะเจ้าชายตรัสก่อนจะสั่งให้นางกำนันนำของบางอย่างมาวางต่อหน้าเจ้าหญิงทั้งสองคนของที่นางกำนันนำเข้ามานั้นคือพานใส่ดอกมะลิและอุปกรณ์ร้อยมาลัยเมื่อเจ้าหญิงปลอมเห็นแบบนั้นก็โวยวายทันทีโอ๊ยข้าจะไปร้อยมาลัยสู้นางกำนันจากแผนกร้อยมาลัยคนนั้นได้อย่างไรเจ้าชายทรงแกล้งข้าใช่หรือไม่เจ้าหญิงตัวปลอมโวยวายออกมาและก่อนที่พระราชาจะเอ่ยอะไรเจ้าชายก็เอ่ยขัดขึ้นมาเสียก่อนเจ้ารู้หรือไม่ว่าตอนที่ข้ามอบแหวนแทนใจให้กับเจ้าหญิงเจ้าหญิงได้มอบสิ่งใดกลับคืนมาให้ข้านางได้ร้อยมาลัยดอกมะลิมาให้ข้าพวงหนึ่งถ้าเจ้าเป็นเจ้าหญิงตัวจริงเจ้าก็จงร้อยมาลัยให้ข้าดูสิถ้าเจ้าทำได้ก็จงลงมือทำเสียแล้วข้าจะตัดสินเองว่าใครคือเจ้าหญิงตัวจริงเมื่อเจ้าหญิงตัวปลอมได้ฟังดังนั้นก็น่าเสียไปแม้นางจะเป็นนางกำนันคอยรับใช้เจ้าหญิงแต่นางไม่เคยทำงานดอกไม้มาก่อนเนื่องจากการทำงานในวังนั้นจะแบ่งกันเป็นแผนกไปแผนกห้องเครื่องแผนกอาภรณ์หรือแผนกดอกไม้เป็นต้นแต่นางก็ต้องพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอาตัวให้รอดในครั้งนี้ส่วนเจ้าหญิงตัวจริงเมื่อได้รับพานดอกมะลิก็เริ่มต้นร้อยมาลัยด้วยความชำนาญไม่นานนักนางก็ร้อยมาลัยออกมาสำเร็จและสวยงามมากเจ้าชายเห็นก็ยิ้มดีพระทัยส่วนมาลัยของเจ้าหญิงตัวปลอมนั้นบิดเบี้ยวไม่สวยเลยสักนิดที่เจ้าทำไม่ได้เพราะเจ้าไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริงของข้าเจ้าคือนางกำนันที่ตามขบวนเสด็จมาครั้นขบวนเสด็จเจอกองโจรบุกเข้าปล้นจนเจ้าต้องหนีตายไปพร้อมกับเจ้าหญิงพอทหารของข้าเข้าไปช่วยเจ้าก็อาศัยโอกาสที่เจ้าหญิงเผลอลอบทำร้ายนางและสวมรอยเป็นนางเสียเองเจ้าชายเฉลยที่มาที่ไปของเรื่องนี้ทำให้เจ้าหญิงตัวปลอมทรุดตัวลงแล้วรีบก้มลงกราบแทบเท้าเจ้าชายทันทีหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจหม่อมฉันขอโทษเพคะเจ้าชายอย่าลงโทษหม่อมฉันเลยนางร้องไห้ฟูมฟายด้วยความหวาดกลัวแต่เจ้าชายไม่ได้นึกสงสารนางเลยสักนิดนางจึงรีบคลานเข้ามาเกาะขาเจ้าหญิงหวังจะขอให้เจ้าหญิงเห็นใจเห็นแก่ความหลังที่เคยเติบโตมาด้วยกันยังไม่ทันที่เจ้าหญิงจะเอ่ยอะไรพระราชาก็ทรงตรัสออกมาเสียก่อนนางนี้ช่างบังอาจนักกล้ามาหลอกลวงข้าและลูกของข้าคิดมักใหญ่ไฟสูง
คนอย่างเจ้ามันต้องลงโทษสถานหนักจับนางไปขังแล้วรอรับโทษประหารสิ้นคำสั่งทหารก็กรูกันเข้ามาจับตัวเจ้าหญิงปลอมและนำตัวนางไปขังคุกทันทีจากนั้นพระราชาก็ได้เอ่ยต่อหน้าทุกคนในที่นั้นว่าหญิงสาวที่ถือพวงมาลัยอยู่นี้คือเจ้าหญิงตัวจริงและจะเข้าพิธีอภิเษกกับพระโอรสของพระองค์งานอภิเษกของเจ้าหญิงตัวจริงกับเจ้าชายถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตสมพระเกียรติลุงป้า2 คนที่เคยช่วยเหลือเจ้าหญิงตัวจริงเอาไว้ก็ได้มาร่วมงานด้วยและได้เงินทองของรางวัลมากมายส่วนเจ้าหญิงตัวปลอมนั้นก็ต้องรับโทษประหารไปให้สมกับความผิดของนาง